นะคะไปดูสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังมีพื้นที่ประสบภัยอีก3จังหวัดนะคะในขณะที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยายังคงมีการออกประกาศเตือนในพื้นที่ภาคใต้นะคะว่าตอนนี้ยังต้องรับมือกับฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุไคตักค่ะโดยกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนฉบับล่าสุดเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี่เองนะคะโดยระบุว่าพายุโซนร้อนไคตักบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ด้วยความเร็วประมาณ20กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าในช่วงของวันที่ 22-24 ธันวาคมพายุนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันและเคลื่อนเข้ามาใกล้ประเทศมาเลเซียรวมถึงภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทยลักษณะเช่นนี้ค่ะก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มมากยิ่งขึ้นมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่โดยเฉพาะที่จังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและจังหวัดสตูลสำหรับคลื่นลมในอ่าวไทยตอนล่างค่ะก็มีกำลังแรงนะคะคลื่นสูงประมาณ 2-4 เมตรขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมค่ะอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกต้องระวังเรื่องของคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งขณะที่ชาวเรือนะคะก็ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องของอากาศได้จากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะซึ่งจากเว็บไซต์ก็ได้นะคะกรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th นะคะหรือว่าเข้าไปที่สายด่วนพยากรณ์อากาศ1182โทรไปได้เลยค่ะตลอด24ชั่วโมงทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานสถานการณ์อุทกภัยภาคใต้นะคะมีอยู่3จังหวัดด้วยกันก็คือจังหวัดพัทลุงนครศรีธรรมราชและสุราษฎร์ธานีรวม10อำเภอ81ตำบล904หมู่บ้านทั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยครอบคลุมทุกด้านอย่างต่อเนื่องระดมทั้งเครื่องจักรกลด้านสาธารณภัยสนับสนุนการแก้ไขปัญหาอุทกภัยคลี่คลายสถานการณ์ให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วโดยในช่วงของวันที่ 22-24 ธันวาคมเนี่ยนะคะหลังจากที่มีการประกาศเตือนแล้วนะคะว่าจะได้รับอิทธิพลจากพายุไคตักตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดเตรียมชุดเคลื่อนที่เร็วเครื่องมืออุปกรณ์พร้อมปฏิบัติงานเผชิญเหตุและให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยทันทีที่เกิดภัยขึ้นค่ะ